สียดายหน้าตาสวยเด่นแต่สุดลำเค็นเห็นเอวของเธอขยายเกิดจากขาหมูเนื้อสตูหรือว่าเป็นฝ่ายกันหรือทอดไก่หรืออุ่นไปเพราะว่าพิซซ่าอีกหน่อยก็ดีของมีคอเลสเตอรอลเสียงโรคแทรกซ้อนไม่ดีแน่นอนเธอจ้าหุ่นเหินก็เสียฉันมองแล้วเพลียสายตาเดี่ยวกว้างเกินกว่าที่สายตาจะมองได้ถูกลดลงหน่อยเวลาใช้สอยก็ง่ายอุ้มก็อุ้มสบายไม่หนักเกินตัวหรือเธอปั๊มน้ำหนักเพื่อทำให้ฉันกลัวสมัยหุ่นบางสมตัวฉันก็รู้อยู่แล้วอย่าอ้วนเลยไหมขอเธอเห็นใจฉันบ้างถูกเธอยืนบังเหมือนดังสิงโตกับแมวแต่ก็ยังรักเธอไม่เคยคิดแจวกินให้แผ่วๆให้หุ่นแปลวเหมือนเดิมนะเธออย่าอ้วนได้ไหมเสียดายหน้าตาสวยเด่นแต่สุดลำเค็นเห็นเอวของเธอขยายเกิดจากขาหมูเนื้อสตูหรือว่าเป็นฝ่ายแฮมหรือทอดไก่หรืออุ่นไปเพราะว่าพิซซ่าลีกหน่อยก็ดีของมีคอเลสเตอรอลเสียงโรคแทรกซ้อนไม่ดีแน่นอนเธอจ้าหุ่นเหินก็เสียฉันมองแล้วเพลียสายตาเดี่ยวกว้างเกินกว่าที่สายตาจะมองได้ถูกลดลงหน่อยเวลาใช้สอยก็ง่ายอุ้มก็อุ้มสบายไม่หนักเกินตัวหรือเธอปั๊มน้ำหนักเพื่อทำให้ฉันกลัวสมัยหุ่นบางสมตัวฉันก็รู้อยู่แล้วอย่าอ้วนได้ไหมขอเธอเห็นใจฉันบ้างถูกเธอยืนบังเหมือนดังสิงโตกับแมวแต่ก็ยังรักเธอไม่เคยคิดแจวกินให้แผ่วๆให้หุ่นแปลวเหมือนเดิมนะเธอ